วันนี้มีเมนูโยเกิร์ตมาฝากอีกแล้วค่ะน้องๆคนไหนที่ชอบทานโยเกิร์ตแล้วก็ผลไม้รับรองว่าชอบเมนูนี้แน่นอนไปดูวิธีทำกันเลยค่ะโยเกิร์ตผลไม้รวมเริ่มจากตักโยเกิร์ตใส่ถ้วยนะคะใครชอบรสไหนเลือกได้ตามใจชอบเลยจากนั้นก็ตักผลไม้ที่ชอบใส่ลงไปนะคะแล้วก็ตักโยเกิร์ตใส่ลงไปอีกครั้งหนึ่งตามด้วยผลไม้ค่ะทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะคะระหว่างผลไม้กับโยเกิร์ตจนกว่าจะเต็มถ้วยค่ะทำแบบนี้สลับไปเรื่อยๆนะคะระหว่างผลไม้กับโยเกิร์ตจนกว่าจะเต็มภาชนะที่เราใช้ค่ะเสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยผลไม้อีกนิดนึงพร้อมรับประทานได้เลยคลิปหน้า Kids Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ